ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือเพลงสงกรานต์นั่นเองค่ะปัจจุบันนี้เพื่อเฉลิมฉลองสืบสานประเพณีสงกรานต์และฉลองวาระสำคัญก็ได้มีการจัดทำบทเพลงสงกรานต์ฉบับภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมจากเดิมที่มี4ภาษาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษาฝรั่งเศสโดยเพิ่มเติมมีภาษาเยอรมันภาษาสเปนภาษาบาฮาซาภาษาพม่าภาษาฮินดีภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีและภาษาเวียดนามรวมทั้งหมด12ภาษาเพื่อเผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติและชาวไทยได้รับรู้และเข้าใจถึงคุณค่าสาระของประเพณีสงกรานต์ในประเทศไทยอย่างกว้างขวางและเป็นการสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือซอฟต์พาวเวอร์เพื่อยกระดับและพัฒนาศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยด้วยการใช้ภาษาเป็นสื่อในการสร้างมูลค่าและสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยโดยมีบางคอมเมนต์นะคะได้โพสต์ในสื่อโซเชียลว่าแปลกใจเหลือเกินทำไมเพลงสงกรานต์มีเพิ่มมาตั้ง12ภาษาขนาดภาษาพม่ายังมีเลยแต่ทำไมภาษาของประเทศข้างเคียงถึงไม่มีบ้างทั้งที่พยายามจัดงานให้ยิ่งใหญ่เหมือนไทยแล้วก็พยายามแต่งตัวมีชุดไทยสวมใส่เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อจากเทศกาลโจชนมทะเมยเป็นเทศกาลสงกรานต์ให้เหมือนกับประเทศไทยโดยมีคอมเมนต์มากมายเลยนะคะมีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติค่ะบอกว่าฉันชอบจังเลยเพลงสงกรานต์ภาษาเวียดนามมีเสียงสูงเสียงต่ำและจังหวะน่ารักผสมกับเพลงดนตรีไทยบางคอมเมนต์ก็บอกชอบมากๆเพราะทุกภาษาเลยค่ะสุดยอดเลยประเทศไทยมีตั้ง12ภาษาขอให้มีความสุขทุกคนทุกๆชาติและนักท่องเที่ยวทุกคนจะได้มาเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขประเทศไทยคือประเทศที่มีน้ำใจและเป็นมิตรกับทุกๆประเทศบนโลกใบนี้คนไทยเก่งและฉลาดไม่แพ้ชาติใดเป็นเพลงที่สุดยอดมากๆใครฟังก็รำวงได้ทุกภาษาบางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นคอมเมนต์ภาษาญี่ปุ่นนะคะบอกว่าสวัสดีครับผมเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นอยากมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยมากๆจองตั๋วเอาไว้ตั้งหลายเดือนแล้วปีนี้จะได้มาเที่ยวตามสมใจอยากเพลงสงกรานต์เวอร์ชันญี่ปุ่นไพเราะมากๆเลยครับบางคอมเมนต์บอกว่าประเทศข้างบ้านพวกก็มีรำคาญหูแล้วทำไมเพลงถึงเพราะจังเลยอยากให้มีภาษาเราบ้างบางคอมเมนต์บอกว่าสับขาหลอกบางประเทศบอกว่าตัวเองนั้นมีตั้ง8ภาษาแต่ว่าประเทศไทยอุบเอาไว้เปิดตอนใกล้งานเป็นยังไงล่ะม้วนเดียวจบเลยเจอ12ภาษาช็อกเลยสิท่าบางคอมเมนต์บอกว่าบางประเทศพยายามจะให้มีเทศกาลสงกรานต์ร้องเพลงสงกรานต์อะไรออกมาก็ไม่รู้ถ้าเกิดมีประเพณีจริงๆก็ควรจะต้องแต่งเพลงเองไม่ใช่มาก๊อปปี้เพลงไทยแล้วยังใส่ภาษาไทยเข้าไปอีกบางคอมเมนต์บอกว่าเพลงสงกรานต์เนี่ยไพเราะทุกชาติทุกภาษายกเว้นบางภาษาที่ไม่คู่ควรก็เลยไม่มีภาษานั้นออกมาบางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าขอบคุณคนไทยที่ไม่ลืมภาษาอินเดียเพราะว่าได้รับวัฒนธรรมของอินเดียมาดัดแปลงยกตัวอย่างเช่นเทศกาลสงกรานต์ของอินเดียก็จะไม่ได้เล่นน้ำเป็นเทศกาลสาสีเทศกาลโฮลีของชาวอินเดียบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้เพิ่มภาษาเข้าไปเยอะๆเลยค่ะภาษาโปรตุเกสภาษาบราซิลอาร์เจนตินานอร์เวย์เม็กซิโกซาอุดิอาระเบียและมาเลเซียด้วยนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าชอบจังเลยปีนี้เหมาะกับปีที่เป็นมหาสงกรานต์มากๆเพราะว่าเป็นปีที่ยูเนสโกยกให้เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยเป็นมรดกโลกพร้อมกันนี้ประเทศไทยก็ได้มีจัดเพลงสงกรานต์ออกมาทั้งหมด12ภาษาเหมาะสมจริงๆไพเราะทุกภาษาเลยทั้งเสียงชายและเสียงหญิงเลือกมาแนวเดียวกันบางคอมเมนต์ก็เขียนเป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะบอกว่าชอบเพลงสงกรานต์ภาษาเวอร์ชันอินโดนีเซียมากที่สุดเลยอินโดนีเซีย is the best บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทุกๆเพลงไพเราะแล้วก็โดดเด่นทั้งเสียงร้องทำนองดนตรีฟังคลึกครื้นสมกับเป็นบทเพลงของเทศกาลสงกรานต์จริงๆค่ะบางคอมเมนต์ก็บอกคนแต่งเพลงนี่เก่งจังเลยขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ได้จัดทำเพลงสงกรานต์ขึ้นมาทำให้ประเพณีอันงดงามของไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแต่สำหรับบางพื้นที่บางบริเวณที่พยายามจะก๊อปปี้เพลงของไทยไปเขาอาจจะแอบเสียใจแต่ไม่เป็นไรค่ะตัวเขาเองก๊อปปี้เก่งอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะทำได้ทุกภาษาหรือเปล่า
ก็แอบขอบคุณนิดนึงที่ช่วยโปรโมทประเพณีให้ประเทศไทยบางคอมเมนต์เขียนเป็นภาษาสเปนค่ะบอกว่าฉันเป็นคนสเปนเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว3ครั้งชอบเทศกาลสงกรานต์ไทยมากๆยิ่งมีเพลงสงกรานต์ภาษาสเปนฉันรู้สึกมีความสุขจังเลยขอบคุณมากนะคะชอบจริงๆการท่องเที่ยวเมืองไทยทำให้ฉันมีความสุขมากๆบางคอมเมนต์บอกว่าจังหวะได้ใครอยากเต้นก็เต้นได้เลยเติมพินอีสานเข้าไปรับรองเพลงมันสุดๆไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้มีเพลงหลายๆภาษาเลยมีภาษามาเลเซียด้วยก็ดีนะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเลเซียมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากๆบางคอมเมนต์บอกว่าประเทศไทยเป็นมิตรกับทุกประเทศจริงๆก็อยากจะแต่งเพลงหลายๆภาษาแต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปขึ้นอยู่กับทำนองและเนื้อเพลงด้วยบางคอมเมนต์บอกว่าต้องแบบนี้เลยถึงเรียกว่ามรดกโลกของจริงทั่วโลกจะได้สัมผัสกับเพลงสงกรานต์ของไทยอยากให้มีทุกภาษาเลยค่ะยกเว้นประเทศหนึ่งนะคะขอยกเว้นเอาไว้นิดหนึ่งบางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำเพลงสงกรานต์เพิ่มค่ะมีภาษารัสเซียแล้วก็ภาษามาเลเซียด้วยเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยอันดับต้นๆเลยนะคะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าใจฟูเมื่อมีเพลงสงกรานต์เวอร์ชันญี่ปุ่นดีใจเหนืออื่นใดที่ไม่มีภาษาบางประเทศที่จะมีเพลงขึ้นมาแล้วก็รับรองว่าหากฟังจะต้องขัดหูอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์บอกว่าเป็นเพลงสงกรานต์ที่ไพเราะทุกภาษาเลยค่ะและขอขอบคุณรัฐบาลไทยชุดนี้ที่คิดเพลงสงกรานต์ให้ชาวต่างชาติได้มาท่องเที่ยวในเมืองไทยแล้วก็มีความสุขไปพร้อมๆกันขอให้รักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะโดยเฉพาะต่างด้าวที่อาจจะมาทำให้งานสงกรานต์ของไทยมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งพวกนี้จะต้องจัดการให้หมดสิ้นบางคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องพูดเยอะเลยนี่แหละเทศกาลประเพณีของไทยจัดทำแบบไหนคนทั่วโลกต่างจับตามองดีใจมากๆเลยต่อไปนี้เพลงสงกรานต์คนก็จะร้องได้หลายชาติแล้วที่สำคัญชาวต่างชาติก็จะจำและรับรู้ว่าประเพณีสงกรานต์ของไทยจะโด่งดังไปทั่วทุกมุมโลกอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้มีคำแปลด้วยทุกภาษาเลยค่ะคนไทยจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างบางคอมเมนต์บอกว่าทุกประเทศทุกภาษาเป็นเพลงสงกรานต์ที่ไพเราะมากๆครับชอบจริงๆสมแล้วที่ได้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมบางคอมเมนต์บอกว่าเพลงสงกรานต์นี่แหละเป็นสุดยอดไอเดียของคนไทยที่ขายเก่งแล้วก็มีความพยายามเพราะว่าคนไทยนั้นโปรโมทเทศกาลสงกรานต์มานานแล้วกว่าจะมีวันนี้เราจะต้องรักษาประเพณีวัฒนธรรมไทยอย่าให้ใครมาหวังเกาะกระแสหวังดังแล้วก็หวังเคลมไปมั่วคงคิดสินะว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวประเทศอื่นเพราะว่าใช้คำสงกรานต์มาอ้างฝันไปเถอะตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเขารู้กันหมดแล้วว่าเทศกาลสงกรานต์ประเทศไทยได้ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วก็มีเพลงสงกรานต์หลายภาษาให้ชาวต่างชาตินั้นได้รื่นเริงและมีความสุขไปพร้อมๆกับคนไทยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจังหวะแบบนี้แหละท่วงทำนองเข้ากับบรรยากาศแบบไทยๆฟังแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมใจภูมิใจในความเป็นไทยมากที่สุดเลยค่ะ